เคยสงสัยกันไหมคะว่าเวลาที่เราแบบพิมพ์ข้อความยาวๆแล้วเกิดเผลอลบหายไปทางย่อหน้าเลยเนี่ยฮะประจำเลยครับใช่ไหมคะแต่พอกดปุ่ม undo อ่าแค่ครั้งเดียวทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิมราวกับมีเวทมนต์เลย หรือเวลาที่เราเปิดแอปพลิเคชันพร้อมกันเป็น10แอปในมือถือเนี่ยอืมแต่เครื่องมันก็ยังรู้เนาะว่าต้องจัดการกับแอปไหนก่อนหลัง คือมันดูเหมือนเป็นเรื่องลี้ลับในโลกดิจิทัลนะคะ แต่แบบเชื่อไหมคะว่าเบื้องหลังความมหัศจรรย์พวกนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากเวทมนต์อะไรเลย ไม่ใช่เลยครับแต่มันมาจากวิธีการเรียงลำดับข้อมูลที่เรียบง่ายมากๆ ซึ่งภารกิจของการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้นะคะ คือการมาถอดรหัสกันว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีวิธีการจัดเก็บจัดการแล้วก็ดึงข้อมูลนับล้านๆตัวออกมาใช้งานได้ยังไงให้มีประสิทธิภาพที่สุด เอาล่ะเรามาค่อยๆแกะกล่องทำความเข้าใจเรื่องนี้กันดีไหมคะ ยินดีเลยครับคือถ้าจะให้วางกรอบแนวคิดให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับโครงสร้างข้อมูลเชิงเส้นทั้ง 4 ประเภทหลักๆ ที่เรากำลังจะเจาะลึกกันเนี่ยอ่ะฮะซึ่งก็คือarray linked list stack แล้วก็ queue มันมีจุดเด่นจุดด้อยแล้วก็กลไกการทำงานที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับคือต่างกันไปเลยใช่ครับผมลองนึกภาพว่ามันเปรียบเสมือนแบบเครื่องมือช่างในกล่องเครื่องมือครับคือเราไม่สามารถเอาค้อนไปไขน็อตได้นึกออกไหมครับใช่ใช่มันผิดประเภทเนาะถูกต้องฮะทุกอย่างมันต้องเลือกใช้ให้เหมาะกับหน้างาน ซึ่งเอาจริงๆพวกเราทุกคนล้วนสัมผัสแล้วก็ใช้งานโครงสร้างข้อมูลพวกนี้อยู่ทุกวันเลยนะครับแทบจะทุกวินาทีที่เราแตะหน้าจอสมาร์ทโฟนเลยล่ะครับโหฟังดูใกล้ตัวกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะเนี่ยงั้นเรามาเริ่มที่เครื่องมือชิ้นแรกในกล่องกันก่อนเลยดีกว่านั่นก็คือ Array ค่ะครับจากข้อมูลที่รวบรวมมาดูเหมือนว่าตัวนี้จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สุดเลยใช่ไหมคะถ้าให้ลองนึกภาพตามในเอกสารเนี่ยมันน่าจะอารมณ์เหมือนเวลาเราไปดูหนังกับเพื่อน5คนอืมครับผมแล้วเราต้องการซื้อตั๋วที่นั่งแบบติดกันเป็นแถวเดียวในโรงภาพยนตร์เลยคือเก้าอี้ตัวที่1 2 3 4 5ต้องอยู่ติดกันเป๊ะๆคอมพิวเตอร์มันก็จัดเก็บข้อมูลแบบนั้นเลยหรือเปล่าคะโอ้โหเป็นการเริ่มต้นที่เห็นภาพชัดมากเลยครับคือกลไกของหน่วยความจำหลักหรือแรมเนี่ยในคอมพิวเตอร์มันทำงานแบบนั้นเลยฮะอ๋อทำงานแบบนั้นเลยใช่ครับเวลาที่เราประกาศสร้างอาร์เรย์ขึ้นมาปุ๊บคอมพิวเตอร์มันจะต้องแบบเดินไปหาพื้นที่ว่างในแรมที่เรียงติดกันตามขนาดที่เราขอไปเป๊ะๆเลยครับเหมือนการจองที่นั่งในโรงหนังที่คุณเพิ่งบอกเลยฮะฮะแล้วมันจะหาเจอได้ยังไงล่ะคะถ้ามันเยอะมากคือเพื่อที่จะให้หาข้อมูลเจอได้ง่ายๆแต่ละที่นั่งมันก็จะมีหมายเลขกำกับไว้ครับซึ่งในทางคอมพิวเตอร์เราจะเรียกว่าดัชนีหรือ index ๆดัชนีครับผมโดยส่วนใหญ่มันจะเริ่มนับจาก0แล้วก็1 2ไล่ไปเรื่อยๆครับเอาล่ะจุดที่มันน่าสนใจมากๆคือตรงนี้เลยค่ะข้อดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Array เนี่ยคือสิ่งที่เรียกว่าความเร็วระดับ O1 ฮะ O1 ครับซึ่งอ่าเอาจริงๆคำศัพท์เทคนิคตัวเนี้ยมันแอบดูเข้าใจยากนิดนึงนะคะเนี่ยมันหมายความว่ายังไงกันแน่คะทำไมการมีดัชนีถึงทำให้มันเร็วขนาดนั้นได้อะอ๋อไอตัว O ใหญ่แล้วตามด้วยวงเล็บ1หรือ Big O notation เนี่ยนะครับมันเป็นวิธีที่นักเขียนโปรแกรมเขาใช้ประเมินความเร็วฮะอ๋อเป็นมาตรวัดใช่ครับประเมินความเร็วในการทำงานของระบบในกรณีที่แย่ที่สุดครับถ้าจะให้อธิบาย O1 แบบเข้าใจง่ายๆนะครับมันแปลว่าใช้เวลาคงที่เสมอครับคงที่เสมอหมายความว่ายังไงคะคือไม่ว่าข้อมูลใน array ของคุณจะมีแค่10ตัวหรือว่าจะมีสัก10ล้านตัวถ้าคุณรู้หมายเลขดัชนีปุ๊บคอมพิวเตอร์มันสามารถพุ่งตรงหรือแบบวาร์ปไปหยิบข้อมูลในช่องนั้นออกมาได้ทันทีในชั่วพริบตาเดียวเลยครับโหเหมือนเรารู้พิกัด GPS แล้วเราก็แบบเทเลพอร์ตไปตรงนั้นได้เลยอย่างนี้เหรอคะฮะคือไม่ต้องเสียเวลาเดินหาตั้งแต่หัวถนนเลยใช่ไหมคะถูกต้องเลยครับเพราะว่าคอมพิวเตอร์มันรู้ตำแหน่งเริ่มต้นของ array อยู่แล้วและมันก็รู้ขนาดของแต่ละช่องด้วยครับดังนั้นคือมันแค่เอาดัชนีมาคูณกับขนาดช่องแล้วก็บวกเข้าไปอ๋อมันก็คำนวณได้เลยใช่ฮะมันคำนวณตำแหน่งที่แน่นอนในหน่วยความจำได้ทันทีเลยครับมันก็เลยเร็วแบบสายฟ้าแลบเลยครับผมเดี๋ยวนะคะถ้ามันแบบวาร์ปได้เร็วขนาดนี้เนี่ยแล้วปัญหาของมันคืออะไรล่ะคะอืมครับทำไมใน Array เนี่ยมีจุดอ่อนร้ายแรงเลยเวลาที่เราต้องการแทรกหรือว่าแบบลบข้อมูลตรงกลางแล้วไอ้คำว่าความเร็วตกไปอยู่ที่ระดับ ON นี่มันหมายความว่าคอมพิวเตอร์ต้องทำงานหนักขึ้นใช่ไหมคะอ่าใช่ครับ
นี่แหละคือราคาที่เราต้องจ่ายสำหรับความเร็วในการค้นหาเลยฮะลองกลับไปที่ภาพโรงหนังเมื่อกี้ดูนะครับ ได้ค่ะ สมมุติว่าคุณจองที่นั่งติดกัน5ที่นั่งไปแล้ว แต่อยู่ๆมีเพื่อนคนที่6โผล่มา อ้าวมาช้า ใช่ครับ แล้วเพื่อนคนนี้ดันอยากจะนั่งแทรกตรงกลางระหว่างคนที่2กับคนที่3สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรครับทีนี้ อ้าวก็โรงหนังที่นั่งมันลกติดพื้นไปแล้วนี่คะถ้าเพื่อนจะแทรกตรงกลางเนี่ยคนที่นั่งเก้าอี้ตัวที่3 4แล้วก็5ก็ต้องลุกขึ้นใช่ไหมคะอ่าฮะใช่ครับ แล้วก็ต้องขยับเลื่อนไปทางขวากันทีละเบาะเลยเพื่อแบบเว้นที่ว่างตรงกลางให้เพื่อนคนนี้แทรกเข้ามา เดี๋ยวนะ หรือว่าคอมพิวเตอร์มันก็ทำแบบนี้เหมือนกันคะทำแบบนี้เป๊ะเลยครับ โหจริงดิ จริงฮะ แล้วนี่แหละคือปัญหาใหญ่เลย เพราะว่าแรมเนี่ยมันไม่สามารถเสกพื้นที่ว่างแทรกเข้าไประหว่างบล็อกที่จองไว้แล้วได้ครับ เวลาที่เราสั่งให้คอมพิวเตอร์แทรกข้อมูลตรงกลาง array ตัว CPU มันจะต้องสั่งอ่านข้อมูลตัวที่อยู่ข้างหลังทีละตัว แล้วก็คัดลอกไปวางในตำแหน่งถัดไปทีละตำแหน่ง เพื่อเปิดทางให้ครับ โหฟังดูเหนื่อยแทนเลยค่ะ ลองคิดดูนะครับ ถ้า array คุณมีข้อมูลสัก10ล้านตัว แล้วคุณอยากแทรกข้อมูลที่ตำแหน่งแรกสุดเลย คอมพิวเตอร์มันต้องทำการเลื่อนข้อมูล10ล้านครั้งเลยนะครับ 10 ล้านครั้งเพียงเพราะอยากเพิ่มตัวเลขแค่ตัวเดียวเนี่ยนะคะ ใช่ครับผม ซึ่งกระบวนการทางไฟฟ้าที่ต้องย้ายข้อมูลไปมาทีละบล็อกนี่แหละ ที่มันกินพลังงานประมวลผลสูงมากๆ นี่แหละครับคือความหมายของ ON ที่แปลว่า เวลาที่ใช้มันจะเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวเลย ตามจำนวนข้อมูลที่มีหรือตัว N นั่นเองฮะ โอ้โห แค่คิดภาพว่าต้องสั่งขยับข้อมูล10 ล้านครั้งก็เหนื่อยแล้วค่ะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะคะ สมมติว่าที่นั่งในแถวนั้นมันเต็มแล้วล่ะคะ แบบลงหนังแถวนั้นสุดทางเดินแล้วขยับไม่ได้แล้วติดกำแพง จะทำยังไงคะทีนี้ นั่นแหละครับ ถือว่าเป็นทางตันของ Array แบบดั้งเดิมเลยครับ อ้าว จบเลยสิคะ เพราะว่า Array เนี่ยมันมักจะมีขนาดที่ตายตัวฮะหรือ Fixed Size พอพื้นที่เต็มปุ๊บแต่เราดันยังต้องการใส่ข้อมูลเพิ่ม ระบบมันก็ไม่มีทางเลือกอื่นครับ นอกจากต้องแบบไปหาพื้นที่ว่างก้อนใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมในหน่วยความจไปจองแถวใหม่เลย ำใช่ครับ จากนั้นก็ต้อง Copy ข้อมูลทั้งหมดจาก Array เก่า ย้ายไปใส่ใน Array ใหม่อีกทีหนึ่งครับ โอ้ มันเป็นกระบวนการที่กินทรัพยากรมหาศาลมากเลยครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยในเมื่อปัญหามันอยู่ที่ความตายตัว แล้วก็การต้องพยายามเอาข้อมูลมาวางเรียงติดกันตลอดเวลา ครับ ในเมื่อบางครั้งเราก็ไม่รู้ล่วงหน้านะคะ ว่าเราต้องใช้พื้นที่เยอะแค่ไหนโลกของคอมพิวเตอร์เขาแก้ปัญหานี้ยังไงล่ะคะ คือนี่เป็นจุดที่วิศวกรคอมพิวเตอร์เขาต้องคิดใหม่ทำใหม่เลยครับ แล้วมันก็เป็นที่มาของโครงสร้างข้อมูลประเภทที่2อ่าฮะ นั่นก็คือรายการโยงหรือ link list ครับผม อ๋อ link list ใช่ฮะ เพื่อแก้ปัญหาความตายตัวของ array เนี่ยแนวคิดของ link list มันเลยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ คือข้อมูลมันไม่จำเป็นต้องถูกเก็บเรียงติดกันในหน่วยความจำอีกต่อไปแล้วฮะมันสามารถแบบกระจัดกระจายไปอยู่ตรงไหนก็ได้ใน RAM เลยครับ ขอแค่มีพื้นที่ว่างก็พอ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าเพื่อนๆ6 คนที่ไปดูหนังด้วยกันเนี่ยไม่จำเป็นต้องนั่งติดกันเป็นแถวเดียวแล้วใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ คือใครเจอที่นั่งว่างตรงไหนในโรงก็ไปนั่งตรงนั้นเลยตามสบาย แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ถ้าต่างคนต่างนั่งกระจายกันไปหมดแบบนี้ แล้วคอมพิวเตอร์มันจะรู้ได้ยังไงคะว่าข้อมูลชุดเดียวกันเนี่ยมันเกี่ยวข้องกัน หรือว่าใครมาก่อนมาหลัง อ่า นั่นแหละครับ คือเคล็ดลับของมันเลยฮะ คือใน link list เนี่ยข้อมูลแต่ละตัวซึ่งเราจะเรียกว่าโนดนะครับ ค่ะ โหนด มันจะไม่ได้เก็บแค่ตัวข้อมูลเพียวๆครับ แต่มันจะเก็บสิ่งที่เรียกว่าตัวชี้หรือ pointer พ่วงเอาไว้ด้วยครับ ตัวชี้เหรอคะ ใช่ครับ หน้าที่ของตัวชี้เนี่ยก็คือการบอกว่าข้อมูลตัวถัดไปในลำดับอยู่ที่ตำแหน่งไหนในหน่วยความจำครับผม โห อธิบายแบบนี้มันทำให้ดิฉันนึกถึงการเล่นเกมล่าสมบัติเลยนะคะเนี่ย อ่ะฮะ ยังไงครับ คือคำใบ้ปัจจุบันที่เราถืออยู่ในมือเนี่ยมันจะไม่ยอมบอกข้อมูลทั้งหมดหรือบอกว่าขุมทรัพย์อยู่ที่ไหนใช่ไหมคะ แต่มันจะบอกแค่แบบพิกัดของคำใบ้ถัดไปเท่านั้น ครับผม พอเราไปถึงจุดที่2ปุ๊บมันก็จะมีกระดาษอีกใบ ชี้เป้าไปที่จุดที่3เราก็ต้องเดินตามรอยกระดาษคำใบ้ไปทีละจุดคือกระโดดข้ามไม่ได้เลย โห เป็นอุปมาอุปไมยที่สะท้อนการทำงานของ pointer ได้แบบไร้ที่ติเลยครับ ขอบคุณค่ะ คือกลไกแบบเกมล่าสมบัตินี่แหละครับที่ทำให้เราได้ความยืดหยุ่นระดับสูงสุดมาครอบครองเลยฮะ ยังไงคะ สมมุติว่าตอนนี้คุณอยากจะแทรกข้อมูลตรงกลางระหว่างโหนดที่2กับโหนดที่3นะครับ คุณไม่ต้องไปสั่งเลื่อนข้อมูลตัวอื่นๆให้เหนื่อยเหมือน array อีกต่อไปแล้วฮะ อ้าวแล้วทำยังไงคะ คุณก็แค่เอาข้อมูลใหม่ไปวางตรงพื้นที่ว่างๆสักที่หนึ่งใน RAM
จากนั้นก็แค่เปลี่ยนกระดาษคำใบ้ของโหนดที่2เนี่ยให้มันชี้มาที่โหนดใหม่นี้แทน อ๋อ แล้วก็ให้โหนดใหม่เขียนคำใบ้ชี้ไปที่โหนดที่3แทนครับ แค่นี้เองเหรอคะ แค่นี้แหละครับ ก็เป็นการร้อยสายเชื่อมกันใหม่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ใช้เวลาแทรกข้อมูลแค่ชั่วพริบตา หรือระดับ O1 เท่านั้นเองครับผม โอ้โห มันแก้จุดอ่อนของArrayได้แบบชะงัดเลยนะคะเนี่ย ยอดเยี่ยมไปเลย งั้นขอตั้งคำถามแบบท้าทายหน่อยนะคะ ถ้า Linked List มันยืดหยุ่นขนาดนี้ แทรกหรือลบข้อมูลตรงไหนก็ได้ โดยไม่ต้องเสียเวลาขยับข้อมูลให้เปลืองแรง CPU เลยทำไมวิศวกรคอมพิวเตอร์ถึงไม่เลิกใช้ Array ไปเลยล่ะคะ นั่นสิครับ คือทำไมเราไม่โยน Array ทิ้งไปเลย แล้วก็ใช้ Linked List กับทุกอย่างบนโลกไปเลยล่ะคะ เป็นคำถามที่เฉียบคมมากครับ และนี่ก็คือความจริงที่โหดร้ายในโลกของวิทยาการคอมพิวเตอร์เลยฮะ คือมันไม่มีอะไรได้มาฟรีๆครับ ฮะ ความยืดหยุ่นของ Linked List เนี่ย มันแลกมาด้วยต้นทุนที่มองไม่เห็น 2 อย่างด้วยกันครับ ต้นทุนแรกก็คือพื้นที่ครับ พื้นที่ อ๋อ อย่างที่บอกไปนะครับว่า แต่ละโหนดมันต้องเก็บ pointer หรือตัวชี้ทางด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งไอตัวชี้นี้มันก็กินพื้นที่ใน RAM นะครับ จริงด้วยค่ะ สมมุติว่าคุณมีข้อมูลตัวเลขเล็กๆล้านตัว ถ้าเป็น array คุณก็ใช้พื้นที่เก็บแค่ตัวเลขล้านตัวนั้น จบ แต่ถ้าเป็น linked list คุณอาจจะต้องใช้พื้นที่เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าเลยนะครับ เพราะว่าต้องเอาพื้นที่ไปเก็บพิกัดของตัวชี้อีกล้านตัวนั่นเองฮะ จริงด้วย การที่แบบเพื่อนแต่ละคนต้องถือกระดาษแผนที่เพื่อชี้ไปยังเพื่อนคนต่อไปเนี่ย มันคือภาระที่เพิ่มขึ้นมาจริงๆนะคะ ใช่ครับ แล้วต้นทุนที่ 2 ที่เจ็บปวดพอกันเลยก็คือ ความเร็วในการค้นหาครับ ลองกลับไปที่เกมล่าสมบัติของคุณดูนะครับ ได้ค่ะ สมมุติถ้าผมบอกว่าจงไปหาข้อมูลตัวที่ 100 ให้หน่อย คุณวาร์ปไปหาคนที่ 100 แบบ array ได้ไหมครับ โห ไม่มีทางเลยค่ะ เพราะเราไม่รู้พิกัดของคนที่100ไงคะ ใช่ครับ เรารู้แค่พิกัดของคนที่1เราก็ต้องเดินไปหาคนที่1เพื่อหยิบคำใบ้ไปหาคนที่2แล้วก็เดินไปคนที่3ไล่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงคนที่100ซึ่งแปลว่ามันช้ามากเลยใช่ไหมคะ กลายเป็น ON ซะเอง เห็นไหมล่ะครับว่ามันสลับขั้วกันเลย array เนี่ยค้นหาวาร์ปได้เร็ว แต่แทรกข้อมูลช้า ส่วน linked list แทรกข้อมูลเร็ว แต่ถ้าจะค้นหาต้องไล่ตามทานไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอฮะ อ๋อ มันได้อย่างนี้เอง ใช่ครับ แต่อย่างไรก็ตามโครงสร้างแบบนี้มันก็มีประโยชน์มหาศาลเลยนะครับ ในแอปพลิเคชันที่เราใช้งานกันบ่อยๆ อย่างเช่นการทำ playlist เพลงครับผม ยังไงคะ สมมุติคุณฟังเพลงในแอป คุณก็มักจะกดปุ่ม next ไปเพลงถัดไป หรือ previous กลับไปเพลงก่อนหน้าใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ซึ่งโครงสร้างแบบ linked list ที่โหนดมันชี้ไปข้างหน้าแล้วก็ชี้กลับหลังได้เนี่ย มันตอบสนองพฤติกรรมนี้ได้สมบูรณ์แบบเลยฮะ เพราะว่าเราแทบจะไม่เคยสุ่มกระโดดจากเพลงที่ 1 ไปเพลงที่ 8,500 แบบกระทันหันเลย นึกออกไหมครับ เรามักจะไหลไปตามสายข้อมูลมากกว่าฮะ จริงด้วยค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราเห็นภาพเครื่องมือ 2 ชิ้นแรกชัดเจนแล้วนะคะ ทั้ง Array แล้วก็ Linked List เลย มันเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาว่า เราจะจัดเก็บข้อมูลไว้ที่ไหนในหน่วยความจำ จะเก็บติดกันหรือเก็บกระจายกัน ครับผม แต่จากบันทึกข้อมูลที่เรามีเนี่ย มันพาเราข้ามไปสู่แนวคิดที่ต่างออกไปเลยนะคะ นั่นคือเครื่องมืออีก 2 ประเภทที่เหลือ ซึ่งดูเหมือนว่าประเด็นสำคัญของมันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เก็บไว้ที่ไหนแล้ว แต่เป็นเรื่องของกฎกติกาในการเข้าและออกของข้อมูลค่ะ หรือพูดง่ายๆคือใครมีสิทธิ์ได้ไปก่อน เรามาเจาะลึกเรื่อง stack แล้วก็ queue กันดีกว่าครับ เริ่มที่ Stack ก่อนเลยเขาอธิบายกฎของมันด้วยตัวย่อภาษาอังกฤษว่า LIFO หรือ LIFO ใช่ไหมคะ LIFO ครับผม LIFO ฮะ LIFO ขอบคุณค่ะ ก็คือ last in first out เข้าทีหลังสุดแต่ออกก่อน ใช่ครับ แนวคิดนี้มันเปลี่ยนโฟกัสจากการเรียงในแนวนอนมาเป็นแนวตั้งแทนครับ ภาพที่พอนึกออกแล้วก็น่าจะอธิบาย LIFO ได้ชัดเจนที่สุดเนี่ยก็คือการวางซ้อนจานค่ะ จานข้าว ใช่ค่ะ เวลาที่เราล้างจานเสร็จเราก็มักจะเอาจานใบใหม่วางทับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆเป็นตั้งสูงๆจานใบแรกล่างสุดนี่โดนทับแบนเลยนะคะ ใช่ครับ พอเราจะหยิบจานไปใช้งานเนี่ยเราก็ต้องหยิบจากใบบนสุดก่อน ซึ่งก็คือจานใบที่เราเพิ่งวางลงไปล่าสุด หรือเข้าที่หลังสุดนั่นเองค่ะ ถูกต้องเลยครับ การทำงานของมันดูเรียบง่ายมากเลยนะคะ มีแค่การพุชหรือการดันข้อมูลใหม่เข้าไปทับด้านบน กับป๊อปหรือการดึงข้อมูลตัวบนสุดออก ครับผม
แต่ขอสารภาพตรงๆเลยนะคะ ครับ ในมุมมองของคนทั่วไปเนี่ยกติกาแบบนี้มันดูไร้เหตุผลแล้วก็มีความลำเอียงสุดๆไปเลยนะคะ อ้าวทำไมล่ะครับ ก็ข้อมูลตัวแรกอุตส่าห์มาก่อนแท้ๆแต่กลับโดนทับอยู่ก้นบึ้งเลย ส่วนตัวที่มาทีหลังสุดเนี่ยกลับได้สิทธิพิเศษเอาไปใช้งานก่อนซะงั้น มันเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างคะเนี่ยโครงสร้างแบบนี้ สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้คือกฎที่ดูเหมือนลำเอียงและแปลกประหลาดนี่แหละครับ มันคือรากฐานของฟีเจอร์ที่ช่วยชีวิตพวกเราทุกคนมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนเลยฮะ ฟีเจอร์อะไรคะ ฟีเจอร์ที่ว่านั้นก็คือปุ่ม undo ที่คุณเพิ่งพูดถึงในตอนต้นรายการยังไงล่ะครับ เดี๋ยวนะ ปุ่ม undo เหรอคะ อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ มันไปเชื่อมโยงกับการซ้อนจานได้ยังไงเนี่ย ลองนึกตามแบบนี้นะครับ เวลาคุณพิมพ์งานในโปรแกรมพิมพ์เอกสารเนี่ยสมมุติพิมพ์ประโยคที่ 1 ลงไป โปรแกรมมันก็จะพุชประโยคที่ 1 ลงไปที่ก้น stack ค่ะ พอพิมพ์ประโยคที่ 2 มันก็พุชประโยคที่ 2 ทับลงไป พิมพ์ประโยคที่ 3 ก็ซ้อนทับขึ้นไปอีก ซ้อนกันเป็นชั้น ใช่ครับ คราวนี้เกิดคุณดันไปกดลบผิด หรือเปลี่ยนใจอยากย้อนกลับ คุณกด Ctrl Z หรือปุ่ม undo สิ่งที่โปรแกรมทำก็คือ การ pop out การกระทำล่าสุดที่อยู่บนสุดของ stack ทิ้งไปครับ ๆ อ๋อ คือมันไม่สนหรอกครับว่าคุณพิมพ์ประโยคแรกสุดมาตั้งแต่ 3 ชั่วโมงที่แล้วหรือเปล่า เพราะสิ่งที่คุณต้องการจะยกเลิกเนี่ยคือสิ่งที่คุณเพิ่งทำไปเมื่อเสี้ยววินาทีที่ผ่านมาต่างหากล่ะครับ โอ้โห เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ มันคือทำแมชชีนดีๆนี่เองเนาะ ใช่เลยครับฮะ มันมีไว้เพื่อย้อนรอยอดีตจากจุดล่าสุดกลับไปเรื่อยๆ นี่เอง ถูกต้องเลยครับผม และนอกจากเรื่อง undo แล้วนะครับ Stack มันยังถูกใช้ในระดับลึกของการทำงานของระบบปฏิบัติการเลยนะครับ ยังไงคะ เขาเรียกว่า call stack ครับ คือเวลาคอมพิวเตอร์กำลังประมวลผลงาน A อยู่ แล้วจู่ๆมีงาน B แทรกเข้ามาด่วนเลย คอมพิวเตอร์มันจะเอาสถานะของงาน A ไปพุชเก็บไว้ใน stack ก่อนครับ อ๋อ เก็บ A ไว้ก่อน ใช่ฮะ เพื่อสลับไปทำงาน B แทน พอทำ B เสร็จปุ๊บ มันก็จะป๊อปเอางาน A กลับมาทำต่อจากจุดเดิมได้พอดิบพอดีเลยครับ โดยไม่หลงทางด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย LeFo จึงไม่ใช่การจัดคิวที่ลำเอียงเลยครับ แต่มันเป็นเครื่องมือที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับการย้อนรอยประวัติศาสตร์เลยฮะ ภาพชัดมากค่ะ โห ถ้าสแต็กคือกติกาแห่งการย้อนรอย งั้นเครื่องมือชิ้นสุดท้ายอย่าง Q ก็ต้องเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามกันสุดขั้วเลย เพื่อดึงความสมดุลกลับมาใช่ไหมคะ ใช่เลยฮะ เราเดินทางมาถึงโครงสร้างที่คืนความยุติธรรมให้กับโลกของข้อมูลอย่างแท้จริงแล้วครับ ฟังดูยิ่งใหญ่จังค่ะ คือ Q เนี่ยมันทำงานด้วยกฎที่ชื่อว่า FIFO หรือ FIFO ครับผม แปลตรงตัวเลยก็คือ มาก่อนได้ก่อนครับ อ๋อ ความยุติธรรมแบบต่อคิวซื้อกาแฟ หรือว่าแบบคิวจ่ายเงินที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองใช่ไหมคะ เป๊ะเลยครับ คือคงไม่มีใครยอมให้คนที่เพิ่งเดินมาถึงร้านแบบแทรกคิวไปสั่งกาแฟก่อนคนที่มายืนรอเป็น 10 นาทีหรอกใช่ไหมครับ คิวของคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันเลย ข้อมูลที่ถูกส่งเข้ามาในระบบก่อน ซึ่งเราเรียกว่ากระบวนการ NQ หรือการต่อท้ายแถวนะครับ ค่ะ NQ มันจะต้องรอจนกว่าจะถึงคิวของตัวเองครับ แล้วเมื่อคอมพิวเตอร์พร้อมให้บริการ มันก็จะดึงข้อมูลที่อยู่หน้าสุดของแถวออกไปประมวลผลก่อน ซึ่งอันนี้เราเรียกว่ากระบวนการ DQ ครับผม ตรงไปตรงมาที่สุดเลยครับ อืม แล้วในโลกซับซ้อนของคอมพิวเตอร์เนี่ย การต้องมารอคิวเรียงลำดับแบบนี้ มันมีบทบาทสำคัญตรงไหนบ้างคะ โอ้เยอะเลยครับ นอกจากการจัดคิวเครื่องพิมพ์หรือว่า print queue ถ้าคน 5 คนกดสั่งพิมพ์งานพร้อมกัน เครื่องพิมพ์ก็ต้องจัดคิวว่าคำสั่งใครมาก่อน จะได้พิมพ์ให้คนนั้นก่อน กระดาษจะได้ไม่ปนกันมั่วไปหมดนะคะprint queue เนี่ยเป็นตัวอย่างสุดคลาสสิกเลยครับ แต่นอกจากนั้นนะครับมันยังเป็นหัวใจของระบบอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ด้วยซ้ำลองนึกถึงเว็บเซิร์ฟเวอร์ของแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ในวันลดราคาแห่งปีดูสิครับ โห วันเลขเบิ้ลใช่ไหมคะ คนแย่งกันกดสุด ใช่เลยครับ มีคนกดคลิกสั่งซื้อสินค้าพร้อมกันวินาทีแล้วเป็นแสนคนเลย เซิร์ฟเวอร์มันไม่สามารถประมวลผลแสนคนพร้อมกันได้ในเสี้ยววินาทีหรอกครับ ๆ แล้วมันทำยังไงล่ะคะ ระบบถึงไม่ล่ม มันก็ต้องเอาคำสั่งซื้อทั้งหมดไปโยนใส่คิวเอาไว้ครับ ใครกดคลิกเข้ามาก่อนเสี้ยววินาทีก็จะได้สิทธิ์ในการประมวลผลตัดบัตรเครดิตก่อน นี่แหละครับคือความแฟร์ของระบบ อ๋อ หรือแม้แต่ระบบแจ้งเตือนหรือ notification ในมือถือนะครับ ข้อความไหนที่ถูกส่งมาก่อน มันก็ควรจะแสดงผลบนหน้าจอก่อน มันคือการบริหารจัดการคิวของงานที่ยุติธรรมที่สุด เพื่อป้องกันไม่ให้ระบบล่มครับ โห แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงล่ะคะ คือตอนนี้เรากางเครื่องมือทั้ง 4 ชิ้นออกมาวางบนโต๊ะให้เห็นกลไกหมดแล้วนะคะ ครับผม
ทั้ง array ที่แบบวาร์ปไปหาข้อมูลได้ไวแต่ขยับขยายยาก linked list ที่ยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนง่ายแต่ต้องเดินตามหาข้อมูลแถมเปลืองพื้นที่ stack ที่คอยย้อนรอยอดีตด้วยกดเข้าหลังออกก่อน แล้วก็ queue ที่จัดการทุกอย่างตามคิวความยุติธรรม ใช่ครับครบเลย คำถามก็คือในชีวิตจริงของนักออกแบบระบบหรือว่าโปรแกรมเมอร์เนี่ยพวกเขาจะรู้ได้อย่างไรคะว่าเมื่อไหร่ควรหยิบเครื่องมือชิ้นไหนมาใช้ นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้เลยฮะถ้าจะสรุปให้สั้นและกระชับที่สุดนะครับมันคือเรื่องของได้อย่างเสียอย่าง หรือ trade off ล้วนๆเลยครับ trade off ใช่ครับในโลกของคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่มีโครงสร้างข้อมูลแบบไหนที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับแบบว่าสมบูรณ์แบบทุกอย่างรวดเร็วที่สุดยืดหยุ่นที่สุด แล้วก็ใช้หน่วยความจำน้อยที่สุดในเวลาเดียวกัน ไม่มีทางครับ ไม่มีทางเลย ทุกการเลือกมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอครับโปรแกรมเมอร์ก็ต้องวิเคราะห์พฤติกรรมของข้อมูลเป็นหลักฮะ หมายความว่าเราต้องรู้ล่วงหน้าว่าโปรแกรมเราจะเอาข้อมูลไปทำอะไรบ่อยที่สุดใช่ไหมคะ ถูกต้องครับสมมุตินะครับถ้าโปรแกรมของคุณเน้นการอ่านข้อมูล เน้นการค้นหาบ่อยๆ และข้อมูลมีจำนวนตายตัว ไม่ได้ลบหรือเพิ่มบ่อยๆ แบบไหนคะเนี่ย ก็อย่างเช่นการเก็บรายชื่อจังหวัดทั้ง 77 จังหวัดในประเทศไทยไงครับ แบบนี้คุณควรเลือกใช้ Array ครับ เพราะมันดึงข้อมูลมาโชว์ได้ไวที่สุด จังหวัดมันไม่ค่อยจะเพิ่มหรือลดอยู่แล้วนึกออกไหมฮะ อ๋อ จริงด้วยค่ะ แต่ถ้าแอปพลิเคชันของคุณมีการอัปเดตสถานะตลอดเวลา มีการเพิ่มเข้าลบออกของข้อมูลอย่างต่อเนื่อง แบบพวกฟีดข่าวในโซเชียลมีเดียไหมคะ ใช่เลยครับแบบนั้นเลย การเลือกใช้ Link List ก็จะสมเหตุสมผลกว่าครับ เพราะว่าคุณต้องการความยืดหยุ่นในการแทรกข้อมูลใหม่ๆ เข้าไปตลอดเวลา นั่นเองฮะ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วถ้าเงื่อนไขของระบบมันไม่ได้อยู่ที่ความเร็ว หรือว่าความยืดหยุ่นในการจัดเก็บ แต่อยู่ที่การบริหารลำดับขั้นตอนล่ะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นคุณก็ต้องวาง Array กับ Link List ลงครับ แล้วก็เปลี่ยนวิธีคิดมาโฟกัสที่กฎกติกาการใช้งานแทนครับ ก็คือมาดูที่สแต็กกับคิวแทน ใช่ครับผม ถ้าฟีเจอร์ที่คุณกำลังสร้างคือการย้อนสถานะ อย่างเช่นปุ่ม Back ในเว็บเบราว์เซอร์เพื่อกลับไปหน้าก่อนหน้า คุณก็ต้องใช้ Stack ครับ ค่ะ แต่ถ้าคุณกำลังทำแอปพลิเคชันรับส่งข้อความแชทหรือว่าระบบบริการลูกค้าที่ต้องจัดการคำขอตามลำดับเวลาที่เข้ามา อันนี้คุณก็ต้องพึ่งพาความตรงไปตรงมาของคิวครับ เห็นภาพชัดเลยค่ะ ถ้าเรามองเชื่อมโยงไปที่ภาพใหญ่นะครับ การทำความเข้าใจโครงสร้างเหล่านี้อย่างถ่องแท้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ความรู้ในตำราเรียนนะครับ แต่มันคือตัวตัดสินเลยฮะว่าโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่คุณสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะทำงานได้ลื่นไหล หรือว่าจะแบบหน่วงและกระตุกจนผู้ใช้งานหงุดหงิดนะครับ โห เป็นการตกผลึกที่ทำให้เห็นภาพรวมได้ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ จากสิ่งที่เราค่อยๆ ไล่ดูกันมาทั้งหมดเนี่ย มันสรุปได้ชัดเจนเลยนะคะว่า การจัดการโครงสร้างข้อมูลเชิงเส้นเหล่านี้ แก่นแท้ของมันก็คือการบริหารพื้นที่จัดเก็บ แล้วก็เวลาในการประมวลผลให้สมดุลที่สุดนั่นเองค่ะ ใช่เลยครับ ความรวดเร็วอาจจะต้องแลกมาด้วยความแข็งทื่อไม่ยืดหยุ่น ส่วนความยืดหยุ่นก็ต้องแลกมาด้วยการสิ้นเปลืองพื้นที่ แล้วก็ความล่าช้าในการค้นหา มันคือสัจธรรมของการจัดระเบียบข้อมูลเบื้องหลังแอปพลิเคชันทุกตัวบนโลกจริงๆนะคะ จริงครับ และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้ทุกคนได้ลองไปคบคิดกันต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันนี้นะครับ มีอะไรฝากไว้คะ ในเมื่อเราเห็นแล้วว่าโครงสร้างข้อมูลเชิงเส้นทั้ง 4 แบบ ต่างก็มีจุดอ่อนและขีดจำกัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่หรือเวลานะครับ ลองจินตนาการไปถึงโลกอนาคต หรือแม้แต่โลกปัจจุบันของปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ดูสิครับ โอ้โห AI เลยเหรอคะ ใช่ครับ ระบบพวกนี้มันต้องคัดกรอง ค้นหา แล้วก็ทำความเข้าใจความสัมพันธ์ของข้อมูลนับล้านๆตัวในพริบตาเดียวเลยนะครับ อืม คำถามคือลำพังการนำข้อมูลมาเรียงต่อกันเป็นเส้นตรงหรือลีเนียร์เนี่ยไม่ว่าจะแนวตั้ง แนวนอน หรือร้อยกันเป็นขบวนรถไฟก็ตาม มันจะยังเพียงพอที่จะรองรับความซับซ้อนระดับนี้อยู่อีกหรือเปล่า น่าคิดนะคะ หรือว่ามันถึงเวลาแล้วที่คอมพิวเตอร์จะต้องสร้างโครงสร้างข้อมูลแบบไม่เป็นเส้นตรงขึ้นมา อย่างเช่นการแตกกิ่งก้านสาขาเหมือนต้นไม้ หรือการเชื่อมโยงเป็นตะข่ายใยแมงมุม เพื่อทำลายขีดจำกัดเดิมๆที่เราเพิ่งคุยกันไป น่าสนใจนะครับว่าถ้าเราไม่ต้องเรียงข้อมูลเป็นเส้นตรงอีกต่อไปแล้วเนี่ยโลกของคอมพิวเตอร์มันจะไปได้ไกลอีกแค่ไหนครับ
เป็นคำถามที่ทิ้งทวนได้แบบกระตุ้นความตื่นเต้นมากๆเลยค่ะทำให้รู้สึกอยากจะไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องโครงสร้างแบบไม่เป็นเส้นตรงต่อเลยทีเดียวนะคะเนี่ยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่มาร่วมเจาะลึกแล้วก็ไขความลับของโครงสร้างข้อมูลเชิงเส้นให้พวกเราฟังจนเห็นภาพชัดเจนขนาดนี้เป็นการแกะกล่องถอดรหัสที่สนุกแล้วก็ได้ความรู้แน่นจริงๆค่ะ